ขัดสนิมแล้วปะผุแล้วต่อไปเราจะมาทำสีอีพ็อกซี่กันด้วยสีสเปรย์นี่คือการคืนชีพรถโบราณ Honda S500 รถสปอร์ตของ Honda ในตำนานผมไม่ใช่ช่างครับและนี่คือการทำงานกับรถโบราณครั้งแรกเราเริ่มต้นทำงานกับรถโบราณที่มีสภาพสนิมผุหนักมากๆเพราะจอดทิ้งไว้นานกว่า30 ปีผมจำเป็นต้องรื้อทุกชิ้นส่วนออกมาเพื่อเข้าถึงการกำจัดสนิมให้ได้มากที่สุดผมไม่ได้มีอุปกรณ์ทันสมัยเครื่องมือหนักเหมือนกับอู่มืออาชีพครับทุกอย่างจึงต้องใช้แรงสำหรับคนที่มีโปรเจกต์อยากจะทำรถโบราณอยู่หวังว่าคลิปนี้จะเป็นแรงบันดาลใจให้กับเพื่อนๆนะครับสวัสดีครับเพื่อนๆอยู่กับบูมในช่อง T3B ครับและนี่ก็คือช่วง T3B DIY งานช่างที่วันนี้ง่ายๆครับแล้วเราก็สามารถทำเองได้ที่บ้านด้วยเพื่อนๆอยู่ในคลิปวิดีโอคืนชีพรถโบราณ Honda S500 คันนี้ของผมครับและตอนนี้ก็ถึงขั้นตอนการทำสีแชสซีละจากคลิปวิดีโอที่ผ่านมานะครับเราเอาแชสซีแยกออกมาจากตัวถังเรียกว่าการแยกกระดองหลังจากนั้นเราทำการขัดสนิมแชสซีออกจนหมดแล้วก็ทาน้ำยาหยุดสนิมไว้เรียบร้อยแล้วเราพักน้ำยาหยุดสนิมไว้24 ชั่วโมงและผมก็ทำการปะผุตัวถังด้วยวิธีต่างๆเพื่อนๆสามารถรับชมวิธีการปะผุตัวถังได้ในคลิปวิดีโอที่ผ่านมานะครับส่วนวันนี้ถึงขั้นตอนการทำสีอีพ็อกซี่ที่ผมยกยอดมาสัปดาห์นี้เนื่องจากว่ามันมีอะไรที่เราต้องพูดหลายอย่างการทำสีแชสซีนะครับมันก็มีหลายแบบเนาะแล้วแต่ว่าใครจะใช้แบบไหนซึ่งตัวแชสซีมันเป็นโครงสร้างที่รับน้ำหนักรับแรงบิดเยอะแล้วอย่างที่ผ่านมาเพื่อนๆจะเห็นนะครับว่าสนิมมันผุเยอะมากๆการพ่นสีธรรมดาหรือว่าสีรองพื้นพามเมอร์หรือสีในระบบ 2K เวลาที่มีการกระแทกหรือกระเทาะเนี่ยตัวสีมันก็อาจจะหลุดง่ายกว่ามีหลายๆคนก็แนะนำให้ผมพ่นตัวซิงค์นะแต่ว่าตัวที่ผมเลือกวันนี้ผมเลือกอีพ็อกซี่ถ้าคุยกันในวงการสีรถยนต์นะครับสีรองพื้นอีพ็อกซี่เขาก็ถือว่าขั้นสุดที่สุดแล้วนะในปัจจุบันถ้าจะเหนือกว่าอีพ็อกซี่ก็คงเป็นการพ่นพาวเดอร์โค้ดหรือการชุบสีด้วยไฟฟ้าครับซึ่ง2วิธีนี้ต้องใช้อุปกรณ์อีกเยอะครับเราไม่สามารถทำเองได้ง่ายๆที่บ้านส่วนใหญ่เราจะต้องยกชิ้นงานไปทำที่โรงงานเท่านั้นครับอีพ็อกซี่มีแบบไหนบ้างเราเคยเห็นฝรั่งนะครับใช้นะจะเป็นแบบทาข้อดีของแบบทาคือมันใช้ง่ายครับจุ่มแล้วก็ทาไปเลยเข้าซอกก็ตามที่เราเข้าซอกได้ข้อเสียของแบบทาคือเนื้อสีมันจะค่อนข้างหนาครับการทำรถสีหนาเกินไปไม่ได้ดีนะเพราะว่าถ้าสีหนาเกินไปน้ำหนักตัวรถเพิ่มและสีก็กระเทาะหลุดแตกง่ายบางคนอาจจะต้องการความสมบูรณ์แบบนะหรือว่าต้องการแบบออกมาให้แบบดีที่สุดนะครับก็ไปทำกับโรงงานหรือว่าผู้เชี่ยวชาญเลยก็ได้แต่สิ่งที่ผมทำวันนี้มันเป็นงานอดิเรกนะเป็นสิ่งที่ผมอยากทำเองเพราะฉะนั้นผมจะทำทุกอย่างที่บ้านโดยไม่อาศัยร้านหรือว่ายกไปให้คนอื่นทำถ้ามันไม่ได้ยากเกินความสามารถจริงๆนะถ้าเพื่อนๆมีปั๊มลมอยู่แล้วมีกาพ่นสีอยู่แล้วและมีความชำนาญในการพ่นสีเพื่อนๆก็ซื้อตัวเบสมันมาเนาะมาผสมแล้วก็พ่นได้คือคน DIY ไม่ใช่ช่างสีครับเพราะฉะนั้นเราอาจจะไม่ได้ชำนาญขนาดนั้นการที่เราจะมาลองผิดลองถูกแล้วก็เสียเวลากับการผสมสีหรือว่าถ้าเกิดมันพ่นมาอัตราส่วนมันผิดหรือต้องมานั่งล้างกาพ่นสีหลังจากพ่นเสร็จอะไรเงี้ยผมรู้สึกว่ามันวุ่นวายหรือบางคนอาจจะไม่มีปั๊มลมแล้วมีไปกาพ่นสีต้องซื้อมาเพิ่มค่าใช้จ่ายมันก็จะสูงมากวันนี้ผมก็เลยเลือกสีสเปรย์ของมังกี้ครับเป็นแบรนด์คนไทยที่คุณภาพสูงมากๆตอนนี้เราก็ทำการเคลียร์สนิมรวมถึงปะผุทุกจุดเรียบร้อยแล้วนะครับทีนี้ก่อนที่เราจะไปทำสีกันเราจะทำการอุดรูน็อตตัวเมียนะครับมันจะมีพวกรูอยู่ใช่ไหมบนตัวถังรถเนี่ยถ้าเป็นรูที่ไม่ต้องใช้เกลียวไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวผมพ่นสีไปเลยเนาะมันจะมีบางรูที่เราจะต้องใช้เกลียวผมจะทำแบบนี้นะจริงมันมีพวกจุกยางพวกซิลิโคนอะไรในการอุดนะแต่ว่าเพื่อป้องกันนะครับไม่ให้สีมันเยิ้มลงไปในรูน็อตนะเพราะไม่งั้นเดี๋ยวมันต้องมาแบบล้างเกลียวกันอีกใช้วิธีง่ายๆนะครับก็เราก็ม้วนกระดาษเข้าไปแล้วก็ใส่ไว้ในรูครับแล้วก็ทำการคลายกระดาษให้มันหลวม แค่นี้เลยนี่แบบนี้เสร็จละทำไมผมไม่เอาน็อตตัวผู้นะครับใส่ไปเลยตำแหน่งเดิมมันเลยนะคือที่ไม่ใส่เพราะว่าสีพ็อกซี่มันแข็งมากนะถ้าเราใส่น็อตไว้เงี้ยครับเดี๋ยวพอมันเคลือบเสร็จเรียบร้อยจะกลายเป็นว่าแกะน็อตไม่ออกครับจริงๆช่างบางคนเขาจะใช้จาระบีนะครับอุดเข้าไปในรูนะก็ใช้ได้เหมือนกันแต่ผมกลัวเลอะพี่ช่างหรือคนที่อยู่ในวงการรถโบราณนะครับอาจจะไม่ค่อยพอใจกับของที่ผมใช้สักเท่าไหร่นะแต่ผมก็ยังจะใช้อยู่ดีเพราะว่าคันนี้มันคือรถของผมนะครับสีอีพ็อกซี่ที่ผมเลือกใช้เนี่ยจะเป็นสีอีพ็อกซี่ 2K แบบสเปรย์สำหรับผมนะครับแบบนี้น่าจะเหมาะกับงาน DIY มากกว่าสีระดับ 2K เนี่ยมันจะต้องมีการผสมนะครับซึ่งตัวเนี้ยเขาจะมีเห็นปะหัวสเปรย์เนี่ยมันมี2หัวนะครับซึ่งหัวพ่นเนี่ยจะอยู่ด้านบนนะครับด้านล่างเนี่ยเข
เขาจะแบ่งทำเป็นตัวฮาร์ดนะครับก็คือพูดง่ายครับมันเป็นการผสม AB พอผสมเสร็จเรียบร้อยไม่ได้หมายความว่าจะพ่นแล้วก็วางทิ้งไว้พ่นเมื่อไหร่ก็ได้เพราะเมื่อผสมเสร็จแล้วเราควรพ่นแบบให้เสร็จเร็วที่สุดอะปกติอะสีที่ผสมแล้วครับยังสามารถพ่นได้ดีในช่วงประมาณ 2-4 ชั่วโมงแรกเต็มที่ก็6ชั่วโมงหรือแบบถ้าหัวมันไม่ตันก็อาจจะได้ถึง12ชั่วโมงแต่ถ้าเกิน24ชั่วโมงไปแล้วนี่คือตันนะครับโยนกระป๋องทิ้งอย่างเดียวนี่เป็นเหตุผลที่ผมพยายามทำทุกอย่างให้เสร็จเรียบร้อยแล้วก็รอที่จะพ่นสีพ็อกซี่ทีเดียวหลายคนทักผมมาว่าทำไมไม่ทำไปทาสีพ็อกซี่ไปคือจะใช้ตัวนี้ครับถ้าไม่งั้นมันจะเปลืองมาก2K มันคือระบบเดียวกับที่เราพ่นสีรถยนต์ 2K นั่นแหละแต่มันสะดวกกว่าเพราะคุณไม่ต้องมีปั๊มลมแล้วก็ไม่ต้องผสมสีเองครับอันนี้เผื่ออีกนิดนึงนะครับเผื่อเพื่อนๆจะงงนะครับสีมังกี้ 2K เห็นไหมอันนี้ก็มี 2K นะครับอันนี้ก็สีสเปรย์ 2K แต่แบบไม่มีตูดผสมอันนี้คือ 2K แต่อันนี้คือ 2K 2C ทีเนี้ยสี 2K ตัวเนี้ยมันต่างกันยังไงนะครับสี 2K ตัวเนี้ยมันคือตัวเนื้อสีที่จะพ่นในระบบ 2K หมายความว่าเพื่อนๆพ่นสีตัวนี้แล้วมันยังไม่ใช่ 2K เต็มระบบจริงๆนะครับเพื่อนๆจะต้องพ่นแลกเกอร์ในระบบ 2K ที่มีตัวฮาร์ดผสมตัวนี้เป็นแลกเกอร์ 2K เห็นไหมจะมีตัวฮาร์ดผสมเขาเรียกว่า 2K 2C อันนี้มาบอกให้ฟังนะครับเพราะว่าเดี๋ยวจะงงนะว่าอันนี้ก็ 2K อันนี้ก็ 2K มัน 2K เหมือนกันหรือเปล่า 2K เต็มระบบจริงๆจะต้องมีตัวฮาร์ดองค์ประกอบของการทำสีมันมีทั้งการรองพื้นทั้งการพ่นสีจริงทั้งการลงแลกเกอร์แต่ละเลเยอร์เนี่ยมันก็จะมีเคมีที่ผสมแตกต่างกันเพราะฉะนั้นก็เลือกใช้ให้ถูกแล้วกันนะครับเพื่อนๆครับตอนนี้น้ำยาแปรงสภาพสนิมของเราเซตตัวดีแล้วนะเดี๋ยวเรามาทำความสะอาดชิ้นงานก่อนที่จะทำสีกันนะครับตอนนี้ผมทำชุดแบบห้อยโครงแบบง่ายๆนะเนี่ยใช้แบบลอกเชือกถูกๆนะครับห้อยไว้แบบนี้แล้วก็ยกขึ้นเอา3ขาลองนิดหน่อยนะครับเดี๋ยวตอนพ่นสีผมจะห้อยเชือกไว้เลยตรงนี้เราก็ใช้ตัวน้ำยาเช็ดคราบนะครับเช็ดไปบนผิวงานด้วยแล้วก็อย่าลืมนะครับว่าน้ำยาเช็ดคราบเช็ดเสร็จแล้วต้องรอแห้งด้วยนะพวกตามซอกผมก็จะใช้ลมเป่าเข้าไปนะวิธีใช้งานก็ง่ายมากครับแค่เปิดฝาด้านล่างนะครับแล้วก็ตบตูดลงไปนี่แบบนี้กดไปให้สุดนะแล้วก็พลิกลงมาแบบนี้ครับหลังจากเรากดฝาไปเสร็จเรียบร้อยนะครับเราก็วางทิ้งไว้แบบนี้นะ2นาทีพอครบ2นาทีนะครับเราก็เอามาเขย่าอีกประมาณ1นาทีรอบแรกเราจะพ่นแบบโปรยๆก่อนนะครับเพื่อเตรียมพื้นผิวเว้นระยะห่างสักนิดนึงการพ่นอย่าเพิ่งให้สีแฉะครับให้พ่นเป็นละอองแบบหยาบๆเวลาพ่นผมแนะนำให้พ่นต่อเนื่องเลยนะครับถ้าพ่นหยุดเนี่ยหัวสีจะตันเร็วครับอันนี้คือผมพ่นเสร็จไป1รอบนะครับถ้าพ่นแชสซีนะครับไซส์รถเล็กขนาดนี้นะ2กระป๋องพอแต่ว่าพอแบบตึงๆต้องพ่นระวังเลยเก็บงานให้ทั่วแต่ถ้าอยากชัวร์ผมว่า3กระป๋องจะแบบสบายใจกว่านี้ต้องบอกทุกคนนะครับขณะที่ผมใช้งานจะเจอปัญหาอย่างหนึ่งคือผมถ่ายวิดีโอไปด้วยแล้วก็ทำงานไปด้วยเนาะมันจะมีการหยุดพักแป๊บถ้าใครซื้อไปใช้แนะนำว่าให้พ่นพืชเดียวต่อเนื่องเลยอย่าพ่นหยุดเพราะทุกครั้งที่หยุดแล้วกลับมาฉีดใหม่จะรู้สึกว่าหัวฉีดสเปรย์มันน้อยลงด้วยความที่สีอีพ็อกซี่เวลามันโดนอากาศมันจะแห้งค่อนข้างเร็วไอหัวสเปรย์เนี่ยมันจะตันก่อนถ้าใครจะเก็บไว้พ่นนานๆก็แนะนำให้เปลี่ยนหัวสเปรย์ความรู้สึกของการพ่นสีตัวนี้นะคือผมจะบอกว่าละอองเขาละเอียดมากเป็นฝอยแบบละเอียดมากๆเวลาพ่นสีมันจะกระจายตัวค่อนข้างเยอะไม่อยู่เป็นกระจุกข้อดีคือทำให้สีมันแห้งทั่วถึงครับแต่ข้อเสียถ้าเราอยากจะพ่นแบบตำแหน่งเดียวมันล้นไงมันไปเกินหลายๆที่เดี๋ยวเรารอสักประมาณ20นาทีถึง30นาทีแล้วเดี๋ยวไปพ่นรอบ2กันต่อครับการพ่นรอบ2ผมพ่นให้ใกล้ชิ้นงานมากขึ้นแล้วก็พ่นช้าลงนะครับเพื่อให้สีลงไปเกาะในจำนวนเยอะมากขึ้นขั้นตอนนี้ให้เพื่อนๆระวังความชื้นแมลงแล้วก็เศษผงด้วยนะครับแล้วก็ที่สำคัญการพ่นสีให้พ่นตอนกลางวันแล้วอย่าไปพ่นกลางแดดนะต้องบอกทุกคนในทุกคลิปวิดีโอนะครับว่าวิธีการที่ผมทำมันอาจจะไม่ใช่วิธีการที่ถูกต้อง 100% หรือวิธีการมาตรฐานที่ช่างหรือคนรักรถโบราณทำแต่มันเป็นวิธีที่สะดวกกับการทำงาน DIY ที่ผมเลือกแล้วว่าผมอยากจะใช้กับรถของผมครับสีบ็อกซี่เนี่ยเมื่อแห้งแล้วนะครับเขาจะมีความแข็งสูงมากๆนะแล้วเขาจะสามารถปกป้องพื้นผิวชิ้นงานเราได้อย่างดีโดยเนื้อสีบ็อกซี่เนี่ยเขาจะไปคลุมพื้นผิวทั้งหมดเพื่อไม่ให้อากาศหรือว่าความชื้นเข้าไปยุ่งกับเหล็กได้อีกครับและสำหรับงานโครงเหล็กที่เป็นแชสซีเนี่ยเราไม่ต้องพ่นสีจริงทับหน้าแล้วก็ไม่ต้องพ่นแลกเกอร์แล้วนะครับจบงานได้ด้วย Epoxy 2K แบบนี้เลย
เสร็จเรียบร้อยแล้วครับสำหรับการพ่นสี Epoxy 2K ให้แชสซีรถโบราณรวมถึงการปะผุนะครับก็หลังจากทำงานเสร็จนะพวกละอองสีนี่คือแบบมันจะเยอะมากทุกคนแนะนำครับตัวนี้แผ่นทำความสะอาดไลกี้ก็เหมือนเดิมนะครับเขาให้ผมมารีวิวนะแล้วก็รู้สึกว่ามันใช้ดีมากๆนะครับผมจะให้ดูอันนี้คือเมื่อกี้พ่นสีนะไม่ได้ใส่กางเกงขายาวก็จะมีพวกละอองสีติดอยู่ใช่ป่ะเนี่ยตอนแรกคิดว่าเอาไม่ออกว่ะเพราะว่ามันเป็นสี 2K Epoxy ใช่ไหมนี่ออกเฉยนะครับแล้วก็เนี่ยพวกรอยเปื้อนสีเช็ดออกด้วยตัวนี้มันเป็นแผ่นทำความสะอาดอเนกประสงค์นะที่สามารถใช้กับผิวของเราได้แล้วก็สำหรับคนที่พ่นสีอีพ็อกซี่บอกอีกอย่างหนึ่งก็คือถ้าซื้อสีสเปรย์แบบนี้ครับหัวสเปรย์ตอนแรกผมพ่นผมรู้สึกว่ามันอั้นๆนะก็เลยถามทางแบรนด์ผู้ผลิตเขาบอกว่าเขาออกแบบหัวสเปรย์ให้พ่นกับระยะห่างงานแค่10 เซนคือปกติเวลาเราพ่นสีสเปรย์ระยะห่างจากชิ้นงานมันจะประมาณ30 เซนใช่ป่ะถ้าพ่นจี้เกินไปเนี่ยเดี๋ยวมันจะเยิ้มแต่ตัว Epoxy 2K ของ Monkey เขาออกแบบมากันเยิ้มโดยเฉพาะเขาก็เลยแนะนำบอกว่าพ่นห่างจากชิ้นงานแค่10 เซนก็พออันนี้คือพ่นกระจายเปลืองสีไปเยอะเลยนะเดี๋ยวจริงๆผมสั่งมาเพิ่มอีกกระป๋องนะครับเดี๋ยวผมจะพลิกแล้วก็พ่นด้านล่างเพิ่มอีกหน่อยนึงเพราะเมื่อกี้รู้สึกว่ามุดไปพ่นข้างล่างแล้วมุมเนี้ยมันพ่นไม่ค่อยเต็มที่เท่าไหร่สีกระป๋องนะครับการใช้งานมันอาจจะไม่ได้ดูโปรเฟชชั่นอลเหมือนกับสีที่เราผสมกาเองมาพ่นนะแต่ผมจะบอกว่ามันสะดวกแล้วมันแม่นยำกว่ายกเว้นเพื่อนๆต้องการพ่นแบบปริมาณเยอะมากๆการมีกาพ่นสีหรือปั๊มลมมันก็อาจจะตอบโจทย์กว่าก็เสร็จเรียบร้อยนะครับกับการพ่นสีแชสซีรถโบราณนะคลิปวิดีโอหน้าเราจะทำการฟื้นฟูฝากระโปรงหน้าและฝากระโปรงท้ายกลับไปขั้นตอนขัดสนิมทำสีผมจะพยายามทำทุกอย่างให้จบในคลิปวิดีโอเดียวเขาจะมีกระดูกด้วยแต่เราจะไม่ได้พ่นทรายหรือทำความสะอาดสนิมแค่ตามซอกแต่เราจะแกะออกมาแบบนี้เลยแล้วตัวนี้เป็นเหล็กบางๆจะกำจัดสนิมยังไงไม่ให้ชิ้นงานพังและกดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมเพื่อพาผมไปยอด1 ล้าน Subscribe หรือไปติดตามใน TikTok Line Official Facebook Fanpage รวมถึง Lemon 8ด้วยนะครับวันนี้ไปก่อนครับบ๊ายบาย